เรื่องต่อมาคราวนี้จะพาไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยนะครับช่วงนี้อากาศเกือบทั้งหมดเนี่ยร้อนมากแต่เขาบอกที่เพชรบูรณ์มีพายุลูกเห็บนะครับทำให้เต็นท์ที่เขาเตรียมไว้สำหรับงานสงกรานต์พรุ่งนี้หลายเต็นท์เลยนะกระจัดกระจายเสียหายกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไปดูสถานการณ์กันหน่อยนะครับที่เพชรบูรณ์นี่ครับนี่คือสภาพของบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านเนินนะครับแล้วก็ตำบลวังบานที่อำเภอหล่มเก่าของเพชรบูรณ์เพราะว่ามีกระแสลมพัดมาแรงมากนะครับเป็นพายุฤดูร้อนทำให้หลังคาบ้านหลายหลังปลิวไปกับสายลมนะครับเต็นท์อุปกรณ์ต่างๆภายในวัดศรีฐานที่ตำบลวังตาลที่ชาวบ้านเขาเตรียมเอาไว้จัดพิธีส่งน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์ก็กระจัดกระจายเต็มไปหมดเหมือนกันแล้วแรงพายุยังทำให้ต้นโพนะครับซึ่งอยู่ภายในวัดหักโค่นลงมาด้วยนะครับนี่คือสภาพบ้านเรือนของประชาชนซึ่งพอหลังคามันหลุดออกไปเนี่ยความเดือดร้อนมันก็มาเยอะนะครับทุกฝนลงมาก็ลงมาที่ข้าวของเครื่องใช้กันหมดเหมือนกันนะครับโชคดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่มีใครบาดเจ็บนะครับต้นไม้ใหญ่ล้มลงมาแต่ไม่มีใครบาดเจ็บแล้วมีลูกเห็บตกลงมาด้วยเขาบอกในพื้นที่อำเภอตำบลวังบานเนี่ยบางจุดพื้นผิวถนนเนี่ยขาวโพลนไปหมดเลยนะครับเพราะว่าลูกเห็บมันเยอะมากคนในพื้นที่บางคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอลูกเห็บตกมาเยอะขนาดนี้ดูสิเห็นเป็นเม็ดขาวไปหมดเลยนะครับค่ะเรื่องนี้นายอำเภอหล่มเก่านะคะก็พูดถึงว่าหลังจากที่ทราบมีพายุฤดูร้อนในพื้นที่เนี่ยก็สั่งการไปยังผู้นำหมู่บ้านให้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่จริงๆแจ้งล่วงหน้าแล้ว1 วันแต่ว่าครั้งนี้ลมพายุและฝนค่อนข้างรุนแรงนะคะพัดกระหน่ำอยู่ครึ่งชั่วโมง40 นาทีได้แล้วเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายประมาณ30 หลังซึ่งก็สั่งการให้ทางท้องถิ่นเนี่ยใช้งบฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเร่งด่วนนะคะสำรวจเสร็จแล้วก็จะรายงานทางจังหวัดให้เยียวยาช่วยเหลือกันต่อไปนอกจากนี้ก็มีกำลังทหารที่เขามาช่วยกันเก็บข้าวเก็บของซ่อมแซมบ้านเรือนให้ประชาชนด้วยในสถานการณ์แบบนี้ทหารก็จะเข้ามาช่วยนี่เป็นกองพันทหารช่างที่8ที่ท่านเข้ามาช่วยเหลือนะครับส่งกำลังมาช่วยเหลือดูแลแล้วก็ฟื้นฟูชาวบ้านในช่วงระยะเวลาเร่งด่วนแบบนี้ไปก่อนเพราะไม่อย่างนั้นลำพังชาวบ้านกันเองคงจะลำบาก